วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะสำหรับแขกรับเชิญคุณภาพของดิฉันในคืนนี้มาเป็นคู่ค่ะเป็นคู่สามีภรรยาที่ประสบความสำเร็จด้วยสิ่งที่ค้นพบแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่ไม่อยากจะเก็บไว้กับตัวหากแต่ต้องการจะแบ่งปันให้กับคนทั่วไปโดยเฉพาะให้สังคมไทยนั้นเติบโตขึ้นแล้วก็เต็มไปด้วยคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มีความสุขคนที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะคะศาสตร์ของทั้งสองท่านที่ค้นพบนี้เราคุ้นหูกันในระยะหลังนี้ค่ะก็คือ NLP นะคะซึ่งตอนนี้ก็แพร่หลายไปทั่วโลกหลายคนค้นหาคำตอบหลายคนค้นหาว่าเคล็ดลับมันคืออะไรทั้งสองท่านนี้ไม่ใช่แค่ค้นหาจากเอกสารหรือว่าคำบอกเล่าค่ะแต่ว่าได้เดินทางไปเรียนในเรื่องนี้กับคนที่เป็นเทรนเนอร์โดยตรงที่ถ่ายทอดเรื่องศาสตร์ NLP ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในระดับเอเชียด้วยนะคะแล้ววันนี้ทั้งสองท่านก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จกับเราค่ะขอต้อนรับอาจารย์รงค์จิรายุทธทัศน์และดร.ดนยาตั้งอุทัยสุขค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะดร.ดนยาเรียกว่าอาจารย์หนิงนะคะอาจารย์หนิงอาจารย์รงค์นะคะทั้งสองท่านหูนี่ครองคู่กันมากี่ปีแล้วคะ20 ปียังมองกันแบบสายตาหวานซึ้งอยู่เลยนะคะ20 ปีผ่านมาแล้วขออนุญาตถามประวัติสั้นๆนะคะดร.หนิงทำอะไรมาก่อนคะจริงก็คงเหมือนกับทุกท่านนะคนส่วนใหญ่ก็คือกินเงินเดือนมาก่อนนะคะแล้วก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะทำอะไรคะธุรกิจส่วนตัวจริงมีเป็นผู้บริหารปั๊มน้ำมันโอ้อยู่ในสายธุรกิจพลังงานอาจารย์รงค์ก็เช่นเดียวกันอยู่ในสายพลังงานผมจริงๆก็เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วครับก็คือทำงานมานานกับบริษัทนานาชาติแห่งหนึ่งนะครับเป็นเวลายาวนานก่อนที่จะออกมาช่วยธุรกิจทำเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องคาแคร์ค่ะจุดไหนคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วอาจารย์รงค์ก็อยู่ในองค์กรเดียวมายาวนานไม่ใช่คนประเภทเปลี่ยนงานนู่นนี่นั่นยาวนานเลยกี่ปีคะแบบเยอะมาก20-30 ปีใช่ครับองค์กรเดียวจุดไหนที่มากระทบใจแล้วบอกว่าเอาละไม่เป็นละมนุษย์เงินเดือนจริงๆตอนนั้นก็คือออกมาก็นึกว่าจะออกมาช่วยทำธุรกิจนะฮะขยายธุรกิจคาแคร์นะครับเพราะว่าจบวิศวะก็เลยคิดว่ามาแล้วก็ MBA เพราะงั้นมันก็ทำต่อยอดธุรกิจพวกนี้แต่ทำไปทำมาพอมาพบศาสตร์ในการพัฒนาตัวเองกลายเป็นว่ามันเป็นกลายเป็นแพชชั่นที่เปลี่ยนชีวิตโดยสิ้นเชิงไปเปลี่ยนทั้งชีวิตเปลี่ยนทั้งโลกแล้วก็เปลี่ยนทั้งในครอบครัวด้วยถูกต้องครับค่ะแต่ไม่เปลี่ยนคนในครอบครัวนะคะนี่ห้ามเปลี่ยนนะคะดร.หนิงทำงานมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยเป็นอาจารย์พิเศษในหลายๆแห่งนะคะอาจารย์ไปสอนอะไรจริงจบบริหารธุรกิจก็จะสอนสาขาที่เกี่ยวกับบริหารธุรกิจวิชาตอนนี้ที่ดูแลหลักๆก็คือ international business management ให้นักศึกษารู้ว่าการทำธุรกิจมันไม่ได้จบแค่ในประเทศมันไปอินเตอร์ได้อาจารย์สอนทางด้านการบริหารธุรกิจแล้วโดยส่วนตัวก็มีธุรกิจที่บริหารเองด้วยดังนั้นจึงเอาโจทย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยไปสอนเด็กๆได้มันก็น่าจะอยู่อย่างนั้นได้ทำไมอาจารย์ถึงยังค้นหาหรือว่าพยายามหาปริศนาของเคล็ดลับความสำเร็จคะโอเคจริงๆเวลาที่เราทำงานเราจะพบว่าเรามีความรู้สึกลึกๆเสมอค่ะว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้มันมีอะไรที่เรายังต้องทำได้มากกว่านี้อีกนะเราก็พยายามจะทำงานมากขึ้นปั๊มน้ำมันเปิด24ชั่วโมงค่ะแค่เปิดขยายสาขาทำทุกอย่างก็ยังรู้สึกว่ายังน่ะเรายังเหมือนลึกๆบอกเราว่าเรายังมีความสามารถมากกว่านี้แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้ว่าจะเอาอะไรออกมาใช้แต่รู้ว่าเรามีก็เลยเริ่มที่จะอ่านหนังสือไปหาเพื่อนคุยกันตรงนั้นเป็นจุดหาที่รู้ว่าเฮ้ยมันมีวิชาอะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแล้วแบบนี้ต้องไปเรียนที่ต่างประเทศตอนนั้นคุยกันโอ้โหเขาบอกว่าต้องไปซานดิเอโกบอกคงไม่ใช่มั้งเพราะว่าธุรกิจเรายังต้องดูอยู่เราจะทิ้งไปเรียนทีเดียวเดือนนึงคงเป็นไปไม่ได้จนมีเทรนเนอร์ค่ะมาสอนที่มาเลเซียก็เลยตัดสินใจไปกันดูซิว่าจะเอาใกล้หน่อยใช่ค่ะเป็นเทรนเนอร์แบบเดียวแบบชุดเดียวกันที่มาเป็นทัวร์เอเชียจากนั้นก็เลยเริ่มเรียนค่ะคราวนี้ก็หลายวิชาค่ะ3 วิชา4 วิชาทีนี้ก็ลงลึกไปเรื่อยๆเข้าขั้นหลงไหลในศาสตร์นี้เลยทีเดียวใช่ค่ะทีนี้พอเราเรียนไปเราพบว่า
อ้าวที่เราเรียนมาหลายๆวิชาแก่นมันนะคะคือวิชา NLP ตอนนั้นก็เลยเหมือนยูเลกาค่ะว่าที่เราเรียนตั้งเยอะอ่ะมันคือสูตรสำเร็จแต่ว่าใจแก่นของมันความสำคัญของมันน่ะคือวิชา NLP นี่นางั้นเราไปเรียนวิชา NLP ดีกว่าไหนๆเรียนทั้งทีอยากไปหาย่อยๆเลยเอาหลักๆเลยแล้วกันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นแปลว่า NLP คือศาสตร์ที่เป็นแก่นของการประสบความสำเร็จในทุกๆแวดวงวิชาชีพหรือขยายต่อยอดไปยังศาสตร์อื่นๆทั้งหมดเลยดังนั้นแปลว่าเราจะเรียนหลักสูตรอะไรก็ตามเนี่ยในนั้นมันมี NLP อยู่เหรอคะใช่ค่ะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเขาจะเลือกที่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองหรือจับไปขยายหรือว่าไปทำหลักสูตรแค่บางแง่มุมเท่านั้นเองอาจารย์เลยคิดว่าไม่พอแล้วไปหาใจกลางหัวใจมันเลยดีกว่าใช่ไหมคะแล้วก็โชคดีมากๆไปเจอครูที่ดีมากๆใครคะเราเอ่ยชื่อได้เนอะมิสเตอร์บาร์นี่วีมาจากสิงคโปร์ค่ะก็เป็นคนที่เราคิดว่านี่แหละเป็นคนจุดประกายเพราะว่าเป็นครูที่มีดำรงชีวิตด้วยสิ่งที่ตัวเองสอนไม่ใช่ดำรงชีพแต่ว่าใช้ชีวิตในอะไรที่เขาสอนเราคือเขาเป็นแบบนั้นจริงๆทำให้เราเชื่อแล้วก็ศรัทธาในศาสตร์นี้เพราะผู้ที่สอนเราคือคนที่ใช้มันจริงๆอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะอาจารย์ลงไปหลงไหลกับอาจารย์หนิงเขาได้ยังไงคะแรกทีเดียวเนี่ยตอนเขาชวนผมไปเรียนเนี่ยศาสตร์ต่างๆที่มาเลเซียแรกๆผมก็ยังสงสัยโอ้โหเราต้องลงทุนเยอะมากเลยนะแต่ปรากฏว่าเริ่มแรกทีเดียวก็คือเอามาใช้กับธุรกิจตัวเองเขาสอนให้เราทำธุรกิจอยู่บนธุรกิจก็คือเราสามารถที่จะใช้ระบบเข้ามาควบคุมทำให้เรามีเวลาที่จะทำสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราฝันในชีวิตได้มากขึ้นก็รู้สึกว่ามันช่วยได้แต่พอมารู้ถึง NLP เนี่ยผมพบว่าอ้าวจริงๆมันก็เป็นปกติเป็นคนที่หลงไหลในศาสตร์ต่างๆตัวอย่างเช่นชีโกงอย่างเช่นฟงสุอะไรมากมายนะครับเป็นนักเรียนรู้ในแนวพัฒนาคุณภาพชีวิตเพราะว่าที่ NLP มันสามารถมาต่อเชื่อมกับอธิบายในศาสตร์ต่างๆได้ดีกลายเป็นว่าเลยหลงไหลในการที่จะเรียนรู้ศาสตร์พวกนี้นะครับแล้วพบว่าตอนที่ไปเรียนกับบาร์นี่วีเนี่ยความที่เรามีพื้นฐานมาค่อนข้างเยอะในห้องก็อาจารย์ก็ชมว่าเป็นคนที่เหมือนกับมีพรสวรรค์ที่จะเรียนได้ดีได้เร็วแต่จริงๆก็คือเราเอาไปเชื่อมต่อกับทุกศาสตร์ที่เคยเรียนมาแล้วก็เอาไปแอพพลายเอาไปใช้ได้ค่อนข้างดีอย่างนี้นี่เองนะคะอาจารย์ใช้เวลาอยู่นานไหมคะในสมมุติว่าเปรียบเทียบว่าตั้งแต่เริ่มต้นว่ารู้จัก NLP แล้วก็เรียกว่าตกผลึกแล้วจนกระทั่งมาเผยแพร่คนอื่นได้ศาสตร์นี้มันต้องใช้เวลาเรียนเยอะขนาดไหนคะอาจารย์รงจริงๆเราหลังจากเรียนไปแล้วเนี่ยเราใช้แบบไม่ได้ออกมาใช้ทันทีนะครับเพราะอาจารย์บอกว่าก่อนที่จะไปสอนคนอื่นเนี่ยเราต้องเอามาใช้เองนะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณปีหนึ่งนะในการเอาเข้ามาใช้กับธุรกิจตัวเองใช้การเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะ NLP มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับตัวคนว่าอะไรเป็นปัจจัยความสำเร็จที่จะทำให้ฝันเราเป็นจริงมันไม่เหมือนกับบางวิชาที่เราเรียนแล้วเราเอามาใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช่ไหม NLP มันเกี่ยวกับตัวเราเพราะฉะนั้นก็คือเราได้ใช้มันทุกวันใช้กับธุรกิจใช้กับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือแม้แต่บางคนที่เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันแรกทีเดียวเนี่ยก็บางคนในนั้นเขาเรียกว่า NLP coaching ในการที่จะช่วยให้คนหนึ่งใช้ค้นพบศักยภาพของเขาแล้วรู้สึกว่าตอนที่เรียนอยู่ในคลาสเนี่ยได้ทำได้ดีก็มีหลายคนเนี่ยติดตามมาให้ทำในการช่วยในการค้นพบแล้วก็มีการแนะนำปากต่อปากจนกลายเป็นอาชีพในเวลาต่อมานะครับยังไม่ได้ตั้งใจนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจจับพลัดจับผลูตอนนี้เลยกลายมาเป็นโค้ชไปเลยโค้ชเพราะว่าเริ่มจากหลงไหลก่อนแล้วก็เรียนรู้อย่างจริงจังเอามาใช้กับตัวเองแล้วได้ผลดีแล้วก็บอกต่อจากนั้นคนที่ได้รับการบอกต่อก็บอกปากต่อปากไปเรื่อยๆมาถึงตรงนี้อาจารย์หนิงต้องให้คำนิยามเนี่ยค่ะ NLP หมายถึงอะไรกันแน่ NLP ค่ะเป็นโปรแกรมจริงๆถ้าแยกเป็นคำนะตัว P คือโปรแกรมมิ่งอะค่ะมันเป็นโปรแกรมที่รันชีวิตเราทีนี้มันอยู่ที่ว่าเรามีโปรแกรมชุดที่มันเหมาะสมที่มันสร้างผลลัพธ์เชิงบวกให้กับเราหรือมีโปรแกรมที่สร้างผลลัพธ์เชิงลบให้กับเราถ้ามีผลลัพธ์เชิงบวกเราก็ใช้ต่อค่ะแต่ถ้ามีผลลัพธ์เชิงลบเราคงต้องเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับตัวเองค่ะแล้วโปรแกรมนี้เราสร้างได้เองไหมคะใช่ค่ะมันจะมีคำว่า L ใช่ไหมคะ L คือ linguistic คือเวลาเราโปรแกรมตัวเราอะค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ค่ะว่า เราจะใช้ภาษาคำพูดในการสื่อสารกับตัวเรา ให้เรามีพฤติกรรมใหม่ เพื่อในที่สุดแล้วเราจะไปสร้างโปรแกรมใหม่ให้สมองของเราจนกระทั่งสมองของเราเหมือนกับมีทางเดินประสาทที่เป็นโปรแกรมใหม่จนกระทั่งมันสามารถให้ผลบวกเป็นอัตโนมัติเราก็จะใช้โปรแกรมนี้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดผลบวกในชีวิตกับเราตลอดไปดังนั้นทุกๆย่างก้าวทุกๆปีทุกๆธุรกิจที่ขยายทุกๆสังคมที่เราไปสัมผัสด้วยเราก็ใช้ NLP ไปตลอดชีวิตเลยมันก็จะเป็นช่องทางที่เดินไปที่ไหนจับอะไรก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ฟังแบบนี้นะคะ หลายคนคงชักอยากจะเอา NLP ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาฟังอาจารย์ทั้งสองท่านเล่าให้เราฟังหลักการแบบง่ายๆว่าท่านผู้ชมจะสามารถเอาศาสตร์แห่งความสำเร็จนี้ไปใช้ได้อย่างไรในแง่ไหนบ้างสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะยังคงอยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านซึ่งเป็นโค้ชสอนในเรื่องของเคล็ดลับสู่ความสำเร็จค่ะแล้วก็อาจารย์ก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานะคะเป็นเล่มแรกโดยสำนักพิมพ์ปราดนะคะรหัสลับสู่ความสำเร็จหรือว่า NLP ค่ะซึ่งอ่านแล้วเข้าใจง่ายมากๆแถมยังมีตารางให้สามารถลงมือปฏิบัติได้จริงเป็นการบ้านอาจารย์ไม่บังคับทำไม่ทำก็ได้แต่ว่าถ้าทำก็จะเป็นเส้นทางลัดไปสู่ความสำเร็จได้แบบเป็นรูปธรรมจริงๆภายในระยะเวลาเพียง1 เดือนเท่านั้นเอง28 วันค่ะแต่ว่าก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้อ่านหนังสือนะคะถามอาจารย์ก่อนท่านผู้ชมที่เอาละอาจจะเพิ่งเคยฟัง NLP เป็นครั้งแรกแล้วก็ศาสตร์แห่งความสำเร็จเราทำได้จริงๆเหรอทำไมชีวิตฉันมันมีแต่กรรมนะฮะบางคนบอกว่าโชคร้ายเป็นเรื่องของกรรมหรือว่าบางคนที่เกิดมาในสภาพที่ไม่พร้อมก็บอกเราอย่าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เลยไม่มีทางไปอย่าไปหวังสูงอย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำพูดแบบนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรและ NLP ช่วยแก้ทัศนคติเหล่านี้ได้ไหมคะอาจารย์หนิงจริงๆค่ะเรื่องแบบนี้ไม่ว่าคำพูดจากผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ตามมันก็คือโปรแกรมชนิดหนึ่งใช่ไหมคะที่เรารับมาเพื่อดำเนินชีวิตตั้งแต่เด็กๆเลยด้วยแล้วก็ซึมเข้าไปอัตโนมัติถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้นเราก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเราไม่เชื่อแล้วเราอยากเขียนโปรแกรมให้ชีวิตใหม่เราก็ทำได้ค่ะทั้งที่เรายังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมแน่นอนค่ะมันอยู่ที่ว่ามันเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะให้เราอะค่ะคิดว่าชีวิตเนี้ยเราอยากได้เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรเราอยากบรรลุความสำเร็จอะไรเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีเราจะทำอะไร1 อย่างฝากไว้ที่โลกนี้มันคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตอันนั้นนะคะแล้วจากนั้นค่ะค่อยกลับมาดูว่าแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างนะที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นใช่ค่ะแล้วแต่หลายคนก็จะเลือกวิธีการลงมือทำอย่างหนักทำงานขยันทำอย่างดีทำเต็มที่แต่บางครั้งค่ะการทำเต็มที่ก็ยังไม่ได้ส่งผลแบบที่เราต้องการนั้นก็ต้องลงมาอีกสเต็ปหนึ่งค่ะว่าในขณะที่เราทำเราคิดอะไรอยู่เรารู้สึกอะไรอยู่จริงๆอย่างนี้สูตรเวลาที่เราสอนแล้วก็อยู่ในหนังสือด้วยก็คือ I think I feel I do I succeed ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จแล้วเราลงมือทำเต็มที่แล้วแต่มันยังไม่ดังใจแสดงว่าอีก2 ตัวอาจจะต้องมาปรับจูนใช่ค่ะมาเริ่มจากว่าเราคิดว่าเราเป็นใครเรากำลังทำอะไรอยู่และเรารู้สึกอะไรในการมีบทบาทนั้นในการลงมือทำมันเป็นสมการค่ะถ้ายังไม่สำเร็จก็ถอยลงมาปรับจูนใหม่แค่นั้นเองคิดรู้สึกทำสำเร็จคิดรู้สึกทำสำเร็จถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งมันพร่องไปก็แปลว่าคุณยังทำไม่ถูกตามสมการนี้คิดแล้วไม่ลงมือทำก็ไม่มีทางไปสำเร็จแต่เรื่องของความรู้สึกอะคะอันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเข้าใจยากเพราะว่าคิดแล้วลงมือทำมันจับต้องได้แต่คิดแล้วรู้สึกเราจะโปรแกรมตัวเองยังไงให้เรารู้สึกที่จะนำไปสู่ความสำเร็จคะยกตัวอย่างเช่นเราอยากเป็นพนักงานขายดีเด่นเราคงต้องมีความรู้สึกว่าถ้าเรากำลังขายลูกค้าให้สำเร็จเราต้องรู้สึกอะไรเช่นเราเป็นเอ็กซ์เพรสในผลิตภัณฑ์นั้นๆเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในโปรดักต์ชิ้นนี้ที่สุดเลยเราเก่งที่สุดที่จะเล่าให้ลูกค้าฟังว่ามันดียังไงมันจะสนองตอบลูกค้ายังไง
ทันทีที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเอ็กซ์เพรสในโปรดักต์นี้เวลาที่เราอธิบายเวลาที่เรานำเสนออารมณ์เราจะมาแบบเป็นคนมั่นใจมีความมั่นคงมุ่งมั่นแล้วก็อยากจะนำเสนอเนี้ยให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าโปรดักต์เราเนี่ยตอบโจทย์เขาได้ถามอะไรมาเราตอบได้หมดเลยเราจะมีความมั่นใจเราจะมีบุคลิกภาพที่มันสะท้อนออกไปผ่านการกระทำเมื่อลูกค้าสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกนั้นลูกค้าจะเชื่อมั่นเราแล้วก็ซื้อเราแค่นั้นเองค่ะแล้วที่สำคัญในสูตรนี้ค่ะนี่จะเริ่มต้นด้วย I ตลอดค่ะ I think I feel I do I succeed I ทั้งนั้นคือเราเป็นคนทำเองทั้งนั้นเลยใช่เรากำหนดได้เราคิดเองได้เรารู้สึกเองได้เราลงมือทำเองได้ผลลัพธ์ก็เราสร้างเองได้เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์หนิงแค่ยกตัวอย่างแค่สิ่งที่นำไปใช้กับการขายเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่จากกูรูทางด้าน NLP แล้วก็อาจารย์ทั้งสองท่านที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ตามนะคะก็บอกว่า NLP เนี่ยมันไปใช้ได้กับทุกๆวิชาชีพเลยทุกๆสาขาเลยแล้วก็ตอนนี้มันแพร่หลายไปในทุกๆวงการใช่ไหมคะวงการสุขภาพวงการความงามวงการวิทยาศาสตร์วงการอะไรก็ได้หมดใช่ไหมอาจารย์ลง ใช่ครับวงการธุรกิจก็ได้ยกตัวอย่างหน่อยค่ะในวงการธุรกิจถ้าเกิดว่าผู้บริหารพนักงานในองค์กรเข้าใจและใช้ศาสตร์ NLP ผลลัพธ์ของธุรกิจมันจะต่างจากที่ไม่ใช้ยังไงคะอาจารย์รงค์ผมยกตัวอย่างหนึ่งเรามีอยู่เทคนิคหนึ่งของซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ NLP คือเขาเรียกว่า modeling success หรือการโคลนนิ่งความสำเร็จก็คือ NLP มันเกิดจากว่าเราจะทำให้คนให้สำเร็จเหมือนอีกคนหนึ่งได้ยังไงเพราะฉะนั้นในวงการธุรกิจเนี่ยถ้าเราเอา modeling success หรือ cloning ความสำเร็จไปใช้เนี่ยเราสามารถพัฒนาที่ในการเป็นโค้ชสามารถพัฒนาผู้บริหารระดับกลางเนี่ยให้เป็นผู้บริหารระดับสูงได้เร็วขึ้นหรือว่าโมเดลธุรกิจที่เขาสำเร็จคนที่สำเร็จมันไม่ใช่แค่เราไปอ่านหนังสือของเขาหรือฟังที่เขาเล่าแต่มันจะมีเทคนิคในการที่จะดูว่าสภาวะที่เขาเคยฝ่าฟันจนสำเร็จยังไงเราจำลองสภาวะนั้นตอนที่ผู้บริหารคนนั้นประสบความสำเร็จหรือนักธุรกิจคนนั้นประสบความสำเร็จแล้วเราสามารถที่จะโคลนนิ่งความสำเร็จของเขาทำให้เราสำเร็จเหมือนกับคนที่เป็นต้นแบบให้กับเราเพราะฉะนั้นในวงการธุรกิจเนี่ยการใช้ NLP ทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นสำเร็จง่ายขึ้นแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะถ้าเกิดว่าอาจารย์อธิบายเช่นนี้แปลว่าการหาต้นแบบแห่งความสำเร็จก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะสำหรับบุคคลทั่วๆไปคือหาโรโมเดลหรือว่าหาคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเราอยากเป็นแบบนั้นแต่ทีนี้การโคลนนิ่งคนนั้นมามันต่างไหมคะกับการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีต้นแบบมันทำได้ไหมอาจารย์หนิงอาจารย์รองจริงๆได้ครับได้คือขั้นตอนแรกที่โมเดลลิ่งง่ายที่สุดคือเขาให้หาความสำเร็จทุกคนมีความสำเร็จในอดีตความสำเร็จบางคนอาจจะสอบได้ดีบางคนเป็นนักกีฬาได้เหรียญทองแต่พอมาทำธุรกิจหรือมาใช้ชีวิตบางทีไม่อาจจะลืมความสำเร็จนั้นไปเราสามารถที่จะไปหาความสำเร็จในอดีตสภาวะที่เราสำเร็จเรารู้สึกยังไงแล้วเราโมเดลลิ่งโคลนนิ่งความสำเร็จในอดีตของเราในอดีตเอาสภาวะนั้นความรู้สึกนั้น feeling นั้นเนี่ยมาใช้ทำซ้ำกับสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเดิมเช่นความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาที่ได้เหรียญทองความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงแล้วเราเอาความรู้สึก feeling ตรงนั้นมาทำธุรกิจมาทำกิจกรรมอย่างอื่นเราสามารถโมเดลลิ่งความสำเร็จของตัวเราเองได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาต้นแบบทั้งเป็นบุคคลอื่นหรือตัวเองที่อยู่ในวินาทีประวัติศาสตร์หรือความสำเร็จในชีวิตตัวเองเนี่ยมาทำได้แต่ว่าพอเราเอาความสำเร็จหนึ่งไปใช้กับความสำเร็จอื่นๆแต่วิธีการมันต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะเพราะความสำเร็จของการเป็นนักกีฬาคือการฝึกซ้อมพอจะไปทำธุรกิจมันก็ต้องมีวิธีการอื่นที่บอกว่าพอ I think แล้ว I do ด้วย I think I feel แล้วก็ I do ใช่ไหมคะก็คือพอศาสตร์เนี้ยเป็นแก่นมันก็ทำให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ทุกอย่างจริงๆอาจารย์ค่ะเรื่องนี้เนี่ยเราจะสอนเด็กๆได้ไหมคะจริงๆแล้วค่ะเราสามารถถามได้นะคะเช่นเด็กบางคนที่เล่นเกมชนะตอนเล่นเกมคิดอะไรทำยังไงถึงชนะเด็กอาจจะบอกอ๋อหนูมุ่งมั่นหนูเอาจริงหนูทำมันทุกวันเลยโอเคถ้าอย่างนั้นเราอยากเรียนหนังสือให้เก่งเราต้องทำยังไงคะเพราะหนูเคยทำได้แสดงว่าหนูทำซ้ำได้ใช่ไหมคะอ๋อหนูก็จะตั้งใจหนูก็จะมุ่งมั่นหนูก็จะ
เอาจริง ทุกวัน ค่ะ เพราะฉะนั้นหนูสามารถเล่นเกมได้เพราะฉะนั้นหนูก็เรียนหนังสือได้ เอาความรู้สึกเนี้ย ค่ะ มาใช้ในการท่องจำมาการทำการบ้านอ่านหนังสือได้แบบเดียวกัน ค่ะ เกิดเด็กคนนี้อยากเป็นนักกีฬาโรงเรียนทำยังไงคะเหมือนเดิมค่ะ มุ่งมั่นค่ะเอาจริงเอาจังค่ะ แบบเนี้ยค่ะ ใช้ชุดความรู้สึกเดียวกัน สภาวะอารมณ์เดียวกัน ค่ะ มาทำซ้ำในกิจกรรมอื่น ค่ะ แน่นอนกิจกรรมเปลี่ยนไปค่ะ แต่ว่ากลยุทธ์ที่เราทำให้มันเกิดขึ้น ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แต่สูตรของอาจารย์ทั้งสองท่านนึกว่าจำง่ายๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ทุกๆ ครอบครัว ไม่ว่าท่านจะใช้เองในระดับผู้ใหญ่ หรือว่าอยากจะสอนเด็กๆ ก็คือสูตรที่บอกว่าคิดใช่ไหมคะ รู้สึกทำแล้วก็สำเร็จ ใช่ค่ะ สี่สูตรที่จำง่ายๆมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์นำมาปรับใช้ในครอบครัว ชีวิตครอบครัวมันมีปัจจัยมากมายเลยนะคะ แค่คนสองคนมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลย NLP มาช่วยอะไร มาช่วยเชื่อมอะไร และสร้างความมั่นคงและมีความสุขยังไงในครอบครัวได้เหรอคะอาจารย์ช่วยเล่าเคล็ดตรงนี้หน่อยค่ะ อย่างยกตัวอย่างหนึ่งสมัยก่อนเรียน NLP เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้องจู้จี้จุกจิกที่จะให้ ลูกเนี่ยลูกสาวอะนะครับ เป็นอย่างใจ เป็นอย่างใจ ค่ะ เราก็บอกพูดไปมันก็ไม่เหมือนกับไม่ได้ตอบสนองเท่าที่เรา ค่ะ พอตั้งหลังถึงรู้ว่าอ๋อลูกเขาเป็นไทป์หนึ่งก็คือว่าเรียนรู้จากภาพ ค่ะ เรียนรู้จากภาพได้ดีกว่าเสียง ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดบ่นไปว่าไปมันไม่ใช่ เข้าสมอง มันไม่ ค่ะ ไม่ใช่สิ่ง ค่ะ เหมือนกับ ค่ะ คนเราบางทีจะถนัดในแบบบางคนถนัดมือขวาบางคนถนัดมือซ้าย ค่ะ พี่บอกว่าบางคนเรียนรู้กับสื่อที่เป็นภาพได้ดีกว่า ค่ะ เสียง เราพบว่าอ๋อลูกสาวเขาถนัดในแง่การภาพมากกว่าเสียง เพราะฉะนั้นวันหลังเวลาสอนคุยกับเขานะเราจะไม่ใช่จะพูดให้น้อยลง จะให้เขาวิชวลไลซ์ให้เห็นเป็นภาพมากขึ้น เพราะว่าสื่อสารกันได้ดีเข้าใจกันความจริงเขาก็สามารถที่จะทำได้เขาไม่ได้ดื้อเขาเป็นเด็กดี แต่ แต่ ว่า วิธี กระ สื่อบ ว สาน ร การสื่อสาร เราเองที่สื่อสารกับเขาไม่ถูกต้อง อย่างนี้ค่ะเขาคล้ายๆกับคนที่ถนัดใช้สมองซีกซ้าย ถนัดใช้สมองซีกขวาเหมือนกัน จริงๆมันเชื่อมกันได้หมด ขอแค่คนที่ใช้สมองทั้งสองซีกเข้าใจวิธีการสื่อสาร ถูกต้อง แล้วก็เข้าใจคนที่เรากำลังสื่อสารด้วย ค่ะ ใช้ได้หมดเลย ใช้ได้หมด อันนี้ทำให้ที่บ้านเอาละแล้วอาจารย์ระหว่างคู่ล่ะคะระหว่างสามีภรรยาใช้ยังไงคะ จริงๆ เมื่อกี้คือเรื่องลูก จริงๆก็คือทำให้เราเข้าใจในความต่าง อืม เข้าใจกับยอมรับไม่เหมือนกัน ค่ะ อยอมรับถ้าเราไม่รู้จักกันคือถ้าเราไม่ได้เข้าใจกันเราจะยอมอึดอดทน ยอมรับในสภาพที่เขาเป็น ยอมจำนน ใช่ใช่แต่ถ้าเราเข้าใจเราจะว่าอ๋อไทป์ของคนไม่เหมือนกัน ค่ะ อย่างนี้เป็นประเภทไทป์ความรู้สึก ค่ะ คือเราจะเซนซิทีฟเราจะ อืม คือไม่ใช่แบบที่เป็นผู้หญิงเป็น แต่ว่า อืม เราจะไวมากกับความรู้สึกกับบรรยากาศ อืม หรือว่ากิจกรรมที่เราชอบจะต้องลงมือทำจะต้องไปสัมผัสเป็น operation type อย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างของอาจารย์รงเขาเรียกว่าเป็น AD AD คือเป็น thinking type ค่ะ หมายความว่าให้เขาค่อยๆคิดมีกระบวนการกลั่นกรองออกมาเป็นสเต็ปแล้วจึงเริ่มลงมือท ค่ะ ำแต่ของหนิงเนี่ยเป็นพวกลุยเลย ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจแล้วก็อ๋อที่เขาช้า ที่เขายังนิ่งอยู่ ใช่เพราะเขากำลัง บอกแล้ว คิด ทำไมยังไม่ทำอะไรสักทีอะไรต่างๆ เนี่ย ยังอยู่ในกระบวนการ เพราะว่าเขาเป็น ไทย คนละ ต่างกัน ประเภทกัน ไทยต่างกัน วิธีการประมวลผลแล้วก็การเริ่มลงมืออยู่ในจุดที่ต่างกัน ใช่ อันนี้สามีภรรยาสำคัญมากๆเลยนะคะ ใช่ครับ จริงๆ ถ้าเราเข้าใจว่าไทป์ต่างกัน เราก็จะรู้ว่าอ๋ออีกคนนึงเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่เข้าใจเรา ค่ะ แต่เขาเป็นกระบวนการในการคิดของเขา ค่ะ แล้วแต่ละไทป์ก็ไม่มีไทป์ไหนดีก ไม่ ว่าไท ใช่ ป์ ถูก ไหน ใช่ผิดค่ะ ไม่มี ใช่ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเขาต่างกัน ค่ะ นะครับอย่างไทป์ AD เนี่ยจะ sensing อยู่ภายใน ค่ะ logic thinking ต้องเป็นเหตุเป็นผล ค่ะ เพราะฉะนั้น sensing ภายนอกก็จะต่ำเพราะฉะนั้นบางทีเวลาเขางอนบางทีเราจะบางทีไม่ค่อยรู้ ค่ะ นะเพราะฉะนั้นพอ sensing ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยเขาเข้าใจเราเนี่ยมันทำให้การสื่อสารเนี่ยชีวิตคู่ก็จะดี ชีวิต ขึ้น คู่ก็ราบรื่นขึ้น ครับ ไม่งั้นคนงอนก็เมื่อไหร่จะงอสักทีรู้หรือยังเดียวว่าเรางอน เลยค่ะบอกเลยว่า ตอนนี้พอรู้ พอรู้แล้ว า บอกเลย ะพอรู้แล้วไม่พอใจนะเรื่องนี้นะ ใช่ อ่า ค่ะต้องบอกเลย ต้องบอกเลย ไม่งั้นก็รอไปเถอะ รอไปเถอะ ทั้งเดือนยังไม่งอเลย ต้องไม่เข้าใจ ใช่ นี่คือการใช้ศาสตร์แห่งความสำเร็จมาใช้ในชีวิตคู่ มาใช้กับคุณพ่อคุณแม่คุณลูก ได้ครับ ซึ่งแปลว่าไม่ใช่เรื่องที่จะคุยกันเฉพาะใน
องค์กรในแวดวงของนักบริหารจัดการที่จะเรียนรู้เรื่องศาสตร์ NLP เท่านั้นจริงๆมันลงได้ทุกระดับเลยแล้วก็มีประโยชน์มากๆส่วนเรื่องของการรู้จักคนนะคะว่าเป็นtype ไหนหรือว่าเป็นคนประเภทไหนเนี่ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะอาจารย์ก็อธิบายนะคะประเภท AD เป็นยังไงประเภท V เป็นยังไงประเภท A ประเภท K ซึ่งอาจจะไม่มีเวลาอธิบายในรายละเอียดทั้งหมดในรายการของเรานะคะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นแล้วค่ะว่าคนแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันจริงๆซึ่งถ้าเรียนรู้และยอมรับเราก็สมานหรือเชื่อมความแตกต่างนั้นเพื่อให้เกิดความสุขกันได้ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือในองค์กรนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาข้อคิดและแรงบันดาลใจในช่วงสุดท้ายค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายอาจารย์รงค์และอาจารย์ดนายานำหนังสือมาฝากแฟนๆรายการของเราด้วยนะคะ10เล่มสำหรับท่านผู้ชม Lightning Talk ค่ะโพสต์เข้ามาในแฟนเพจของเราใน Facebook นะคะว่าท่านได้รับข้อคิดและแรงบันดาลใจอะไรจากรายการของเราในคืนนี้10ท่านแรกตามกติกาเราจัดส่งให้ทางไปรษณีย์เหมือนกับทุกๆครั้งนะคะอาจารย์คะสุดท้ายแล้วอยากจะทิ้งท้ายอยากจะให้แรงบันดาลใจหรือเคล็ดลับสั้นๆสู่ความสำเร็จให้เราเชื่อมั่นยังไงคะเชิญค่ะค่ะสำหรับหนิงนะคะก็เขียนไว้ในหนังสือว่าเราเป็นได้มากกว่าที่เราเคยคิดนะคะเราเป็นคนกำหนดค่ะว่าเราอยากสำเร็จมากแค่ไหนเราอยากทำอะไรให้มากขึ้นอีกแค่ไหนเราอยากทำให้มันดีขึ้นอีกแค่ไหนเรากำหนดได้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเราคิดว่าเราเป็นใครเราจะทำอะไรให้สำเร็จเรารู้สึกอย่างไรสภาวะอารมณ์คืออะไรแล้วเราสร้างผลงานค่ะฝากความสำเร็จไว้ในฐานะที่เกิดมาเป็นคนคนหนึ่งค่ะต้องฝากอะไรไว้กับโลกสักหนึ่งอย่างค่ะค่ะอาจารย์รงค์ค่ะอยากจะฝากเรื่องให้พวกเราทุกคนนะครับให้ความสำคัญหรือระวังกับสิ่งที่เราคิดเพราะสิ่งที่เราคิดบ่อยๆเนี่ยหรือสิ่งที่มันจะกลายเป็นความเชื่อของเรา มันจะกลายเป็นโปรแกรมที่เรารันชีวิตของเราอาจจะเป็นโปรแกรมบวกหรือโปรแกรมลบตามที่เราคิดเราเชื่อบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำมันไปบ่อยๆเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันจะกลายเป็นพฤติกรรมกลายเป็นอุปนิสัยแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมชะตาชีวิตของเราดังนั้นต้องรู้เท่าทันว่าเราคิดอะไรอยู่ถูกต้องครับตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะอันนี้ทางพุทธก็ช่วยได้นะคะใช่คือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาอันไหนที่กำลังคิดเป็นบวกก็ดำเนินต่อไปอันไหนที่กำลังคิดเป็นลบเอาออกไปซะถูกต้องครับใช่ไหมคะอาจารย์นี่ก็คือเคล็ดลับความสำเร็จนะคะที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆครอบครัวสำหรับแฟนๆช่อง3 Family นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะอาจารย์รงค์จิรายุทธทัศน์และดร.ดนายาตั้งอุทัยสุขค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะจะติดตามผลงานอาจารย์ต่อไปค่ะและถ้ามีเรื่องดีๆมาเผยแพร่กันอีกนะคะวันนี้เราทั้ง3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนกับพลังบวกพลังดีๆและศาสตร์สู่ความสำเร็จในคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ